ภาพที่ถูกส่งต่อกันหนักที่สุดในรอบวันนี้ไม่ใช่ภาพที่วัดไม่ใช่ภาพหน้าโรงพยาบาลแต่เป็นภาพเด็กผู้ชายวัยประถม2 คนยืนกอดกันเงียบๆกับข้อความสั้นๆแค่ว่ากอดนะเพื่อนคนที่โพสต์คือแอนพัทธิราภรรยาของชาคริตแย้มนามเด็กที่ยื่นแขนเข้าไปกอดคือน้องโพลูกชายของบ้านนั้นส่วนคนที่ถูกกอดคือน้องมีก้าลูกชายคนเดียวของเรย์แมคโดนัลล์ลูกที่เพิ่งเสียพ่อไปกระทันหันเมื่อวันที่19สิงหาคมใครที่ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นคงจำได้ว่า2บ้านนี้ผูกกันมา40ปีตั้งแต่ยังเป็นเด็กเตะบอลด้วยกันแต่สิ่งที่ผมอยากชวนดูวันนี้คือคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นคนแรกๆกลับไม่ใช่ตัวชาคริตไม่ใช่ตัวเกลือกิติแต่เป็นภรรยาของทั้ง2บ้านแล้วในโพสต์นั้นยังมีการแท็กบัญชี Instagram ของคนที่จากไปแล้วเข้าไปด้วยซึ่งอันนี้แหละที่มีความหมายลึกกว่าที่หลายคนคิดเอาลำดับก่อนนะครับว่ามันเดินมายังไงเช้าวันที่19ข่าวการเสียชีวิตกระจายออกไปตั้งแต่ยังไม่ทันสายพอข่าวออกปุ๊บวงเพื่อน40ปีเนี่ยแทบไม่มีใครโพสต์อะไรยาวๆเลยในชั่วโมงแรกๆสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคือการเคลื่อนตัวเข้าหาบ้านไม่ใช่การเคลื่อนตัวเข้าหากล้องตัวชาคริตเองเลือกวิธีสื่อสารด้วยภาพลูกชาย2บ้านคู่กันในวันเกิดเหตุไม่ได้เขียนอาลัยยาวเป็นหน้ากระดาษแล้วถัดมาอีกวันทางฝั่งของตัวแอนพัทธิราก็ลงภาพน้องโพสวมกอดน้องมีก้าพร้อมข้อความว่ากอดนะเพื่อนมีค่าโบดี้แล้วแท็ก IG ของคุณแหม่มภรรยาคุณเรแท็กบัญชีของคุณเรเองและแท็กชาคริตไปพร้อมกันคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมฮะระหว่างนั้นทางฝั่งของบ้านของเกลือกิติเชี่ยววงกุลหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเกลือเป็นต่อภรรยาของเขาก็โพสต์ภาพลูกชายตัวเองยืนอยู่ข้างๆน้องมีก้าเหมือนกันพร้อมแคปชั่นที่ผมว่าตรงไปตรงมาที่สุดในบรรดาข้อความอาลัยทั้งหมดวันนั้นเขาเขียนว่าเป็นอีก1 วันที่ยากและสะเทือนข้างในมากไม่รู้จะบรรยายยังไงส่งกำลังใจและความรักให้พี่แหม่มและมีก้าและครอบครัวนะคะคือถ้าดูแค่ผิวๆมันก็แค่โพสต์ไว้อาลัยธรรมดาแต่พอเอามาต่อกันเป็นเส้นเวลามันบอกอะไรเยอะมากสรุปง่ายๆคือสิ่งที่วงเพื่อนกลุ่มนี้ทำใน48ชั่วโมงแรกไม่ใช่การแถลงไม่ใช่การให้สัมภาษณ์แต่เป็นการพาลูกไปหาลูกเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงสำคัญกว่าที่คิดเยอะแต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจกลไกหลังบ้านก่อนคือในวงคนบันเทิงที่สนิทกันระดับนี้เวลาเกิดเรื่องหนักๆตัวผู้ชายเนี่ยมักจะติดล็อก2 ชั้นพร้อมกันชั้นแรกคืออารมณ์ตัวเองชั้นที่2คือสถานะคนที่สื่อจ่อไมค์ชาคริตกับเกลือเป็นคนหน้ากล้องทุกตัวอักษรที่เขาพิมพ์วันนั้นจะถูกจับไปพาดหัวทันทีและในวันที่เพิ่งเสียเพื่อนไปสดๆร้อนๆคนเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะเลือกคำได้ดีนักผมมองว่านี่แหละคือเหตุผลที่ภรรยาทั้ง2บ้านกลายเป็นคนออกหน้าแทนแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องให้เมียพูดแทนเพราะผัวพูดไม่ไหวนะฮะมันลึกกว่านั้นทางฝั่งของตัวแอนพัทธิราเองเนี่ยเขาไม่ใช่คนนอกของบ้านนี้เขากับชาคริตแต่งงานกันตั้งแต่ปี2560ทำคอนเทนต์ด้วยกันดูแลบ้านดูแลลูกและรู้จักครอบครัวคุณเรในฐานะครอบครัวที่ไปมาหาสู่กันจริงๆไม่ใช่แค่ครอบครัวของเพื่อนสามีงานประเภทที่ต้องทำในวันแบบนั้นมันเป็นงานที่ผู้หญิง2บ้านนี้ถนัดกว่าคือการถามว่ากินข้าวหรือยังเด็กเป็นยังไงบ้างคืนนี้ให้ใครไปนอนเป็นเพื่อนไหมต้องขับรถไปรับใครที่ไหนหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือผู้ชายเดินไปยืนอยู่หน้างานส่วนผู้หญิงเดินเข้าไปยืนอยู่ในครัวแล้วงานในครัวเนี่ยแหละที่ประคองคนได้จริงในวันแบบนั้นแล้วมีอีกจุดที่ผมว่าคนเลื่อนผ่านเร็วอาจจะไม่ทันสังเกตคือการที่ผู้หญิง2บ้านโพสต์ก่อนมันทำหน้าที่เป็นเกราะให้ครอบครัวคุณแหม่มด้วยเพราะมันส่งสัญญาณออกไปไกลๆว่าบ้านนี้มีคนดูแลอยู่ไม่ต้องโทรไปถามซ้ำไม่ต้องไปจ่อถามเด็กคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะถ้าไม่มีโพสต์พวกนี้ออกมาเลยสิ่งที่ตามมาคือคนนับร้อยโทรเข้าไปหาภรรยาคุณเรพร้อมกันในวันที่เขายังตั้งตัวไม่ติดทีนี้มาถึงจุดที่ผมว่าละเอียดที่สุดในโพสต์นั้นคือการแท็กแอนแท็ก3บัญชีพร้อมกันคุณแหม่มตัวคุณเรและชาคริตคำถามคือคุณเรเขาไม่อยู่แล้วแท็กไปทำไมในทางเทคนิคมันไม่มีใครมากดอ่านแล้วนี่ฮะแต่ในทางจิตใจมันคือคนละเรื่องกันเลยนักจิตวิทยาสายการสูญเสียมีแนวคิดหนึ่งที่ชื่อว่าสายสัมพันธ์ที่ยังเดินต่อหรือที่ในตำราฝรั่งเรียกว่า continuing bonds เสนอกันมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1996 โดยกลุ่มนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องความโศกเศร้าโดยเฉพาะใจความคือการที่คนเรายังคุยกับคนที่จากไปยังเอ่ยชื่อเขายังนับเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่มันไม่ใช่อาการผิดปกติไม่ใช่การทำใจไม่ได้แต่มันคือกระบวนการปกติของการไว้อาลัยที่สุขภาพดีด้วยซ้ำของเดิมที่เคยสอนกันว่าต้องตัดใจให้ขาดแล้วเดินต่อเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มองแบบนั้นแล้วนะฮะ
พอย้ายมาอยู่บนโซเชียลการแท็กบัญชีคนที่จากไปเนี่ยเลยกลายเป็นพิธีกรรมรูปแบบใหม่ไปโดยปริยายงานศึกษาเรื่องการไว้อาลัยบนโลกออนไลน์หลายชิ้นชี้ตรงกันว่าหน้าบัญชีของผู้ที่จากไปจะแปลสภาพเป็นเหมือนศาลาที่คนแวะมานั่งได้เรื่อยๆไม่มีเวลาปิดแล้วนัยยะของการแท็ก3บัญชีพร้อมกันคืออะไรผมมองอย่างนี้นะฮะมันคือการพูดว่าวงเรายังนับกันครบเหมือนเดิมคุณแหม่มนิ่มอยู่ในวงคุณเรยังอยู่ในวงชาคริตยังอยู่ในวงและเด็ก2คนในภาพก็อยู่ในวงนี้ต่อไปมันเป็นการประกาศความเป็นสมาชิกให้ครอบครัวผู้สูญเสียได้ยินในวันที่เขากลัวที่สุดว่าพอเสาหลักหายไปและจะถูกโลกลืมและมีอีกชั้นหนึ่งที่ผมคิดว่าคนโพสต์อาจไม่ได้ตั้งใจแต่มันเกิดขึ้นจริงคือวันหนึ่งข้างหน้าน้องมิก้าโตขึ้นแล้วย้อนกลับมาเปิดบัญชีของพ่อเขาจะเห็นว่ามีคนแท็กพ่อเขาไว้ในภาพที่เขากอดเพื่อนอยู่นั่นคือหลักฐานที่เด็กคนหนึ่งเก็บไว้ดูได้ตลอดชีวิตว่าวันที่แย่ที่สุดของเขามีคนยืนล้อมอยู่รวมความแล้วการแท็กครั้งนี้ไม่ใช่การแท็กเพื่อให้ใครเห็นแต่เป็นการแท็กเพื่อให้ใครสักคนรู้สึกว่ายังไม่ได้ถูกทิ้งมาที่ประโยคของภรรยาคุณเกลือบ้างคุณผู้ชมครับคำว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงเนี่ยในทางจิตวิทยามันคืออาการไม่ใช่คำพูดเก๋ๆตำราเรื่องความเศร้าเฉียบพลันอธิบายไว้ตรงกันว่าระยะแรกสุดหลังรู้ข่าวการตายกระทันหันร่างกายคนเราจะเข้าสู่โหมดมึนชารู้สึกไม่จริงสมองส่วนที่ใช้เรียบเรียงคำพูดทำงานได้ไม่เต็มที่ภาษาเลยหายไปก่อนเป็นอย่างแรกคนที่ปกติพูดเก่งจะพูดไม่ออกคนที่เขียนแคปชั่นสวยๆได้ทุกวันจะเขียนไม่ออกและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกเขียนว่าสะเทือนข้างในมากแทนที่จะเขียนคำปลอบใจสวยหรูตามสูตรผมว่าอันนี้ต่างจากโพสต์อะไรทั่วไปตรงที่มันซื่อสัตย์มากและมันมีประโยชน์กับคนที่กำลังเศร้าอยู่จริงๆด้วยนะฮะเพราะเวลาเราไปเจอคนที่เพิ่งสูญเสียประโยคที่ทำร้ายเขาที่สุดมักจะเป็นประโยคที่พยายามอธิบายความตายให้ฟังดูมีเหตุผลอะไรทำนองว่าเขาหมดหน้าที่แล้วหรือทุกอย่างมีเหตุผลของมันประโยคพวกนี้ฟังดูดีแต่มันบีบให้คนเศร้าต้องรีบทำใจในขณะที่ประโยคว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงมันไม่ได้บีบอะไรเขาเลยมันแค่บอกว่าฉันอยู่ตรงนี้และฉันก็เจ็บเหมือนกันผมอ่านแล้วนิ่งไปพักหนึ่งเลยครับเพราะมันเป็นความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้ายอมรับแล้วเรื่องนี้มันเชื่อมกับกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลด้วยคุณผู้ชมคงเห็นกันแล้วว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไปตั้งข้อสังเกตทำนองว่าคนใกล้ตัวบางคนดูไม่ค่อยเศร้าซึ่งตรงนี้ผมอยากให้ใจเย็นกันก่อนเพราะภาวะช็อกในระยะแรกเนี่ยมันแสดงออกได้หลายแบบมากบางคนร้องไห้ฟูมฟายบางคนนิ่งเป็นหุ่นบางคนพูดเรื่องอื่นไปเรื่อยเปื่อยบางคนหัวเราะออกมาด้วยซ้ำและนี่คือปฏิกิริยาปกติทั้งหมดการเอาสีหน้าคนในวันที่แย่ที่สุดของชีวิตมาตัดสินว่ารักกันจริงหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นการวัดที่ไม่ยุติธรรมกับเขาเลยเอาละทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องวันนี้คือเด็กประกบเด็กน้องมิก้าอายุ8ปีตัวเลขนี้สำคัญมากนะเพราะมีงานวิจัยระยะยาวชิ้นหนึ่งที่ติดตามเด็กที่สูญเสียพ่อหรือแม่แบบกระทันหันนาน7ปีเผยแพร่ในวารสารจิตเวชศาสตร์ของสหรัฐเมื่อปี2561ผลออกมาว่าเด็กกลุ่มนี้มีโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้าสูงกว่าเด็กทั่วไปราว2เท่าและช่วงที่เสี่ยงที่สุดคือ2ปีแรกหลังการสูญเสียแต่ตัวเลขที่หนักกว่านั้นคือถ้าเด็กสูญเสียตอนอายุไม่เกิน12ปีความเสี่ยงจะพุ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับเด็กที่โตกว่านั้นเพราะเด็กวัยนี้ยังไม่มีเครื่องมือทางความคิดพอจะเข้าใจคำว่าถาวรได้เต็มที่เขารู้ว่าพ่อไม่อยู่แต่ส่วนหนึ่งในหัวยังรอว่าเดี๋ยวก็กลับ8ขวบนะครับ8อยู่กลางช่วงที่เปราะที่สุดพอดีทีนี้สิ่งที่งานวิจัยกลุ่มเดียวกันชี้ต่อคือปัจจัยที่ช่วยให้เด็กกลุ่มนี้ไม่สุดมันไม่ใช่การพาไปหาหมอทันทีเป็นอันดับแรกแต่เป็น2อย่างง่ายๆอย่างแรกคือสภาพจิตใจของผู้ปกครองที่เหลืออยู่ถ้าคนนั้นยังยืนได้เด็กจะยืนได้ตามเดิมอย่างที่2คือความต่อเนื่องของชีวิตประจำวันกับกลุ่มเพื่อนเดิมและนี่แหละคือสิ่งที่วงเพื่อนกลุ่มนี้ทำโดยไม่ต้องมีใครสั่งคุณผู้ชมลองนึกภาพในหัวเด็ก8ขวบดูนะฮะเมื่อวานพ่อยังพาไปโรงเรียนวันนี้บ้านเต็มไปด้วยคนแปลกหน้ามีคนพูดเสียงเบาๆกันทั้งวันแม่ร้องไห้ทุกคนมองมาที่ตัวเองด้วยสายตาสงสารโลกที่เคยแน่นอนมันพังลงในคืนเดียวแล้วในสภาพแบบนั้นการมีเพื่อนวัยเดียวกันเดินเข้ามากอดมันให้อะไรกับเด็กบ้างมันให้สิ่งที่ผู้ใหญ่ให้ไม่ได้ครับคือความรู้สึกว่าฉันยังเป็นเด็กคนเดิมเพราะเพื่อนวัยเดียวกันไม่ได้มองเขาเป็นเด็กกำพร้าเพื่อนมองเขาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมไม่ถามคำถามยากๆไม่ต้องอธิบายอะไรไม่ต้องแสดงความเข้มแข็งให้ใครดูแค่ยืนอยู่ด้วยกันเฉยๆหมอเด็กหลายท่านพูดตรงกันว่าเด็กที่สูญเสียพ่อแม่มักจะกลัวเรื่องหนึ่งเงียบๆอยู่ในใจคือกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นเด็กที่แตกต่างจากคนอื่นไปตลอดชีวิตการมีน้องโพกับลูกชายของคุณเกลือมายืนประกบไว้สองข้างเนี่ยมันตอบคำถามนั้นให้เขาทันทีโดยไม่ต้องพูดสักคำและมันมีอีกชั้นที่ลึกกว่านั้นคือกลุ่มเพื่อนพ่อกลุ่มนี้ผูกกันมา40ปีแปลว่าเด็ก3คนนี้จะโตไปด้วยกันอีกอย่างน้อยหลาย10ปีวันเกิดงานบวชงานแต่งวันรับปริญญาน้องมิกาจะได้ไม่ผ่านหมุดหมายพวกนั้นคนเดียวจะมีผู้ใหญ่ที่รู้จักพ่อเขาตั้งแต่เตะบอลนั้นตอน6ขวบคอยเล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นคนยังไงนับดูแล้วก็คือตาข่ายรองรับที่ว่านี้ไม่ได้เพิ่งขึงเมื่อวานมันถูกขึงไว้ตั้งแต่40ปีก่อนโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งจะได้ใช้
ส่วนความคืบหน้าอีกด้านหอภาพยนตร์ก็มีการจัดวางดอกไม้ที่รอยมือรอยเท้าของคุณเรที่ประทับไว้เมื่อปี 2560 ซึ่งวันนั้นเขาประทับพร้อมกับชาคริตขณะที่แฟนคลับก็ย้อนไปเจอโพสต์เก่าของเจ้าตัวเมื่อปี 2567 ที่ลงภาพตัวเองในกรอบพร้อมข้อความว่าชาตะเมื่อไหร่ก็ตามมรณะเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้กลายเป็นข้อความที่ถูกส่งต่อกันมากที่สุดข้อความหนึ่งทางฝั่งของตัวคุณแหม่มเองยังไม่ได้ออกมาสื่อสารอะไรผ่านช่องทางส่วนตัวส่วนงานที่วัดยางย่านอ่อนนุชทางเพจของช่องเจ้าตัวจะเป็นผู้แจ้งกำหนดการอีกครั้งที่ผมอยากฝากไว้จริงๆคือถ้าใครรู้จักเด็กที่เพิ่งเสียพ่อหรือแม่อย่าเพิ่งรีบพูดอะไรอย่าอธิบายเรื่องสวรรค์อย่าบอกให้เขาเข้มแข็งแทนพ่อและอย่าถามว่าเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ได้ผลกว่านั้นเยอะคือชวนไปเตะบอลชวนกินข้าวนั่งอยู่ข้างๆเฉยๆแล้วปล่อยให้เขาได้เป็นเด็กต่อไปเพราะสิ่งที่ช่วยเด็กคนหนึ่งไว้ได้ในวันที่โลกพังลงบางทีมันไม่ใช่คำพูดสวยๆเลยสักคำมันคือแขนของเพื่อนอีกคนที่โอบเข้ามาเงียบๆ